เอ่อหลังจากคลิปที่ผ่านมาได้แนะนำวิธีการสร้างนะครับวิธีการทดสอบนะครับซึ่งก็มีหลายๆท่านทักถามเข้ามาว่าอยากให้แนะนำวิธีการปล่อยนะครับด้วยมือนะครับซึ่งวันนี้ก็พยายามนะครับทำคลิปให้ทุกท่านที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการปล่อยด้วยมือเนี่ยได้เข้าใจให้ง่ายขึ้นซึ่งบางทีเครื่องที่เราทำเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัญหาของเราที่เจอก็คือปล่อยไม่ถูกท่าหรือว่าโยนแล้วเนี่ยเครื่องไม่พลิกตัวไม่กลับลำนะครับก็ทำให้เราเสียเวลาในการล่อนไปนะครับทีนี้ตามชื่อรายการก็คือเครื่องร่อนปล่อยด้วยมือคำว่าปล่อยด้วยมือก็คือว่าเราจะปล่อยด้วยวิธีการจับยังไงก็ได้นะครับนั่นก็คือเราจะต้องปล่อยเครื่องร่อนออกจากมือของเราโดยตรงนะครับไม่ผ่านเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ใดๆช่วยนะครับทีนี้หลายคนก็มีเทคนิคมีวิธีการในการปล่อยที่แตกต่างกันนะครับตามความถนัดได้เลยถ้าถามว่าแล้วจะจับยังไงนะครับซึ่งการจับมันก็มีอยู่แค่2ส่วนก็คือในส่วนของลำตัวนะครับแล้วก็ของปีกนะครับส่วนของลำตัวที่ง่ายที่สุดก็คือจับบริเวณตรงกลางนะครับตรงกลางแล้วก็ปล่อยหรือซัดขึ้นไปบนอากาศนะครับแล้วก็ให้เครื่องพลิกตัวล่อนนะครับหรือบางคนก็จะใช้วิธีการจับที่ท้ายเครื่องนะครับแล้วก็ซัดขึ้นไปนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับส่วนที่เห็นกันอยู่ทั่วไปก็คือวิธีของการจับที่ปีกนะครับจับที่ปีกแล้วเหวี่ยงขึ้นไปนะครับหรือปาขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งเทคนิคของการจับแต่ละคนก็จะต่างกันอีกนะครับบางคนก็ถนัดในการจับแบบคว่ำนะครับก็คือแบบนี้เรียกว่าคว่ำนะครับก็คือเราใช้4นิ้วนะครับอยู่บนปีกแล้วก็หัวแม่มือนะครับอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้เรียกว่าจับแบบคว่ำแล้วก็บางคนก็จับแบบหงายก็คือหัวแม่มืออยู่ข้างบนนะครับอีก4นิ้วอยู่ข้างล่างนะครับก็จะมีอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งวิธีการปาหรือขว้างขึ้นไปเนี่ยก็จะแล้วแต่เครื่องที่ออกแบบด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราทำขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยแบบเดียวกันได้ทุกลำนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเครื่องแต่ละเครื่องที่เราทำเนี่ยมันมีความเป็นการทำมือนะครับก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้อย่างเช่นลำตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้แขมไม้เหลาซึ่งมันมีขนาดมันมีน้ำหนักมันมีความหนาแน่นที่มันต่างกันดังนั้นเนี่ยลักษณะของการปล่อยการขว้างก็จะทำให้มันผิดเพี้ยนไปนะครับปีกนะครับส่วนที่2ก็คือปีกก็คือเราใช้โฟมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฟม5มิลนะครับ5มิลเราก็มาขัดให้ขึ้นรูปลักษณะตามแอร์ฟอยล์หรือรูปแบบของปีกแต่ละท่านก็แล้วแต่จะออกแบบนะครับซึ่งเวลาขัดเนี่ยน้ำหนักที่การขัดในช่วงของปีกเนี่ยเพื่อจะไล่ให้เป็นแอร์ฟอยล์เนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับก็ทำให้เวลาเราโยนเราขว้างขึ้นไปเนี่ยก็จะมีมุมมีองศาที่ต่างกันไปนะครับแล้วก็ในส่วนของหางนะครับส่วนของหางดิ่งไม่ว่าจะเป็นหางดิ่งหรือหางระดับเราก็จะมีการออกแบบตามที่ทุกท่านถนัดนะครับบางคนก็เป็นหางทีกับหัวนะครับหางตัววีบ้างนะครับหรือเครื่องหมายบวกอย่างที่ผมทำนะครับก็จะต่างกันดังนั้นเวลาการปรับก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอาจจะมีเทคนิคอะไรที่มันสามารถที่จะปรับให้เข้ากันได้อยู่นะครับทีนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการร่อนตามเทคนิควิธีการของผมตามที่เครื่องที่ผมสร้างนะครับเครื่องนี้เป็นปีกแบบ3ท่อนนะครับ3ท่อนซึ่งความยาวของปีกเมื่อกลางแล้วไม่เกิน50เซนนะครับน้ำหนักเครื่องนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเกือบ13กรัมนะครับก็เดี๋ยวมันมีวิธีการเทคนิคยังไงก็ลองดูนะครับซึ่งขั้นแรกนะครับเราจะร่อนเนี่ยเราต้องดูสภาพของพื้นที่ก่อนนะครับเราสร้างเครื่องร่อนของเราขึ้นมาแล้วได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ได้ทดสอบร่อนหรือโยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเรามาเจอสภาพของโรงยิมหรือหอประชุมที่เราจะใช้ในการซ้อมหรือแข่งขันเนี่ยมันมีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณการก็ได้นะครับหรือความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเรามองเห็นแล้วว่ามันมีความสูงหรือมันมีความกว้างประมาณเท่านี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปรับเลยก็คือเรื่องของการให้เครื่องขึ้นไปข้างบนก่อนที่จะชนเพดานหรือคานให้มันกลับตัวก่อนนะครับ
อันที่สองก็คือพอกลับพลิกตัวได้แล้วลงมาปุ๊บเราจะต้องกำหนดให้เครื่องของเราตีวงเลี้ยวให้อยู่ในพื้นที่นั้นให้ได้นะครับดังนั้นการขว้างในวันนี้ผมจะแนะนำอยู่สองแบบก็คือในลักษณะที่พื้นที่แคบหลังคาไม่สูงแล้วก็พื้นที่กว้างหลังคาสูงนะครับเทคนิคแรกก่อนก็คือหลังคาไม่สูงนะครับและไม่กว้างนะครับวิธีการก็คือเครื่องของเรานะครับเราก็ปรับเลยนะครับตอนนี้ก็คือเราต้องปรับหางดิ่งของเรานะครับดัดงอหางดิ่งของเราเพื่อที่จะให้เครื่องของเราปรับเลี้ยวให้มากขึ้นนะครับแล้วแต่ใครถนัดนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปรับได้เลยนะครับซึ่งปรับมากน้อยเดี๋ยวเราไปร่อนแล้วจะรู้นะครับเราก็ปรับเพิ่มอีกทีนะครับแล้วก็ส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองเนื่องจากว่าหลังคามันไม่สูงนะครับเราจะให้เครื่องเราพลิกกลับตัวเร็วนะครับดังนั้นเราก็จะต้องดันปลายหางระดับขึ้นนะครับด้านใดด้านหนึ่งตรงข้ามมุมเลี้ยวนะครับผมถนัดซ้ายก็ดันด้านขวามือมองจากด้านหลังนะครับถ้าใครที่ถนัดขวาก็จะดันด้านซ้ายมือนะครับทีนี้ดันขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะลองดูว่าถ้าดันขึ้นไปแล้วมันกลับพลิกตัวได้ช้าเกินไปก็ดันขึ้นไปอีกนะครับทีนี้พอดันขึ้นไปแล้วปุ๊บเราจะต้องเติมดินน้ำมันเนื่องจากว่าจะเกิดอาการสตรอนนะครับเราต้องเติมดินน้ำมันที่หัวนะครับซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับทีนี้เทคนิคการโยนนะครับหลายคนก็ถามว่าเราจะโยนยังไงนะครับก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ได้2แบบก็คือจับปีกจับลำตัวแล้วก็ปีกนะครับทีนี้ในส่วนของการจับปีกที่ผมจะสอนเนี่ยมันจะมีองศาหรือมุมที่เราจะโยนนะครับโดยปกติแล้วถ้าหลังคาไม่สูงเนี่ยเราจะใช้มือที่เป็นองศาแบบน้อยๆอย่างเช่นแบบนี้นะครับประมาณสักแขนของเรานะครับแขนนี้กับลำตัวเนี่ยมุมมันประมาณสัก30กว่าหรือ45องศาแบบนี้แล้วเหวี่ยงขึ้นไปแบบนี้จะค่อนข้างที่จะลำบากเนื่องจากว่าเครื่องของเราก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วเกิดการพลิกกลับตัวค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับวิธีการก็คือจะต้องเพิ่มมุมนะครับเพิ่มมุมในการโยนนะครับอันนี้ก็คือประมาณสัก70-80องศานะครับ70-80องศาเมื่อเทียบแขนกับลำตัวนะครับประมาณนี้แล้วเหวี่ยงขึ้นไปในลักษณะเฉียงนิดนึงนะครับเฉียงตามตัวขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ปล่อยนะครับซึ่งเครื่องก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็กลับพลิกตัวนะครับเดี๋ยวจะดูแบบวิธีหลังคาต่ำก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับนะครับอันนี้คือแบบกางแขนนะครับหลังคาต่ำแล้วก็โยนนะครับเครื่องก็จะพลิกตัวนะครับแล้วก็ล่อนนะครับซึ่งตอนนี้อาการสตอนมีนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรก็เครื่องตั้งวงแล้วก็เลี้ยวได้นะครับในวงที่ไม่กว้างเกินไปนะครับทีนี้ถ้าเครื่องของเราขึ้นไปแล้วมันยังกลับพลิกตัวได้น้อยนะครับเราก็ดันหางระดับขึ้นไปอีกได้นะครับพอดันหางระดับขึ้นไปอีกก็จะทำให้เครื่องเนี่ยกลับตีลังกาได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มวงเลี้ยวนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เครื่องของเราตีวงแคบนะครับดูอีกทีนะครับนะครับไม่รู้ว่ากล้องจะสโคปเห็นไหมครับตอนนี้เครื่องก็กับลำแล้วก็ตีวงโค้งนะครับไม่ไกลมากนะครับซึ่งระยะเวลาตอนนี้ผมไม่แน่ใจผมน่าจะโยนสักประมาณ5-6 เมตรนะครับซึ่งไม่สูงมากนะครับก็จะได้เวลาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้คือการโยนแบบหลังคาต่ำนะครับถ้าเครื่องโฟกัสเห็นนะครับก็คือใช้วิธีการกางแขนนะครับเปิดมุมขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับพอปล่อยขึ้นไปแล้วเครื่องจะมีอาการก็คือเชิดขึ้นไปแล้วก็เหมือนกับจะตีลังกาครับตีลังกาเสร็จปุ๊บแล้วพลิกตัวนะครับก็ไม่ถึงกับตีลังกาครับก็คือพลิกตัวแล้วก็ล่อนนะครับต่อนะครับอันนี้คือในแบบที่หลังคาสูงหลังคาไม่สูงนะครับแล้วก็พื้นที่แคบก็จะปรับประมาณนี้นะครับทีนี้ต่อไปก็คือผมจะลองปรับให้ล่อนในพื้นที่ที่มันสูงนะครับแล้วก็พื้นที่กว้างซึ่งอันเนี้ยมันจะได้เวลานะครับแล้วก็ได้ความสูงดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องปรับก็คือเราจะปรับคืนก็คือหางระดับที่เรายกขึ้นเมื่อกี้นี้มันเยอะไปนะครับเมื่อเวลาเราโยนด้วยความแรงที่ค่อนข้างสูงเนี่ยพอขึ้นไปบนอากาศปุ๊บ
มันจะตีลังกาก่อนที่จะถึงจุดที่มันควรจะถึงนะครับก็คือถ้าลงยิมเกินสูงกว่า10 กว่าเมตรเนี่ยดังนั้นเราอย่าเพิ่งให้เครื่องกลับลำตีลังกาก่อนนะครับดังนั้นเราก็จะปรับหางระดับลงนิดนึงนะครับพอลงเสร็จแล้วมันตีวงเลี้ยวแคบเกินไปแล้วก็ดันออกนะครับนิดนึงทีนี้ดินน้ำมันนะครับเราก็ต้องเช็คดูว่าเวลาเราเติมไปแล้วเนี่ยมันหนักหัวเกินไปไหมหรือสตรอนไหมนะครับถ้าหนักก็ดึงดินน้ำมันออกแต่ถ้ามันสตรอนก็เติมเพิ่มนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบโยนที่เพดานความสูงให้ดูนะครับส่วนการโยนผมจะมีเทคนิคเนื่องจากว่ามันมีข้อดีเรื่องของความสูงแล้วก็พื้นที่กว้างดังนั้นเนี่ยวิธีการโยนก็จะเทคนิคผมจะมีอยู่2แบบก็คือแบบแรกก็คือแบบวงสวิงนะครับก็คือผมจะกางปีกประมาณกางแขนสักประมาณสัก30ไม่เกิน45องศาประมาณนี้นะครับแล้วก็เหวี่ยงเหมือนท่าวงสวิงกอล์ฟนะครับเหวี่ยงแบบนี้นะครับก็คือเหวี่ยงขึ้นไปปุ๊บแล้วก็เราจะมาปล่อยเครื่องบริเวณหัวไหล่ทางด้านขวาหรือด้านซ้ายฝั่งตรงกันข้ามนะครับเครื่องก็จะขึ้นแล้วพร้อมกับลักษณะของการเอี้ยวตัวนะครับลักษณะของการเอี้ยวตัวเราใช้กล้ามเนื้อนะครับในส่วนที่มันเป็นหัวไหล่นะครับหัวไหล่นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนที่มันเป็นข้อมือในการประคองนะครับเทคนิคผมจะไม่จับปีกที่แน่นนะครับบางคนจับปีกแน่นแล้วกดทำให้ปีกเสียรูปเสียทรงนะครับผมจะจับแบบมีลักษณะคือโฟมให้ตัวได้นะครับก็คือมีลักษณะที่ไม่ยึดแน่นเกินไปนะครับแบบที่สองก็คือผมจะโยนในลักษณะที่เป็นเหมือนกับไปด้านหน้านะครับก็กางแขนประมาณสัก50 องศา45-50 องศาประมาณนี้นะครับแล้วก็ปล่อยในลักษณะที่เชิดหน้านะครับปล่อยบริเวณก็คือด้านหน้าของเรานะครับซึ่งจะต่างจากเทคนิคแรกก็คือเราเหวี่ยงนะครับแต่เทคนิคนี้เราจะเปิดแบบนี้นะครับขึ้นผมจะประโยชน์ตรงกลางๆนะครับไม่แน่ใจจะเห็นไหมนะครับแต่ให้เห็นท่าทางแล้วกันนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็จะขึ้นอยู่กับที่ผมบอกก็คือเครื่องที่เราสร้างว่าเราทำแบบไหนแล้วได้เวลาได้ดีกว่าเราก็เลือกเอาวิธีนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องยึดตายตัวเพราะว่าแต่ละลำจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันขึ้นอยู่กับท่าของการโยนด้วยนะครับทีนี้ลองดูนะครับเครื่องปล่อยขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็พลิกกับลำนะครับกับลำนะครับจะไม่พลิกตัวนะครับถ้าผมเบี่ยงในลักษณะวงสวิงของกอล์ฟเครื่องจะไม่พลิกตีลังกานะครับก็คือเครื่องขึ้นไปแล้วก็พอถึงจุดสูงสุดเครื่องก็จะกับลำเลี้ยวเลยนะครับก็มันจะทีแรกมันขึ้นทางขวานะครับแต่พอถึงจุดสูงสุดเครื่องก็จะกลับลำเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับตามที่ผมถนัดตอนนี้แล้ววงก็ไม่แคบเกินไปนะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับก็คือแบบเหวี่ยงเอี้ยวตัวนะครับส่วนแบบที่สองก็คือผมจะเปิดมุมมากขึ้นแล้วก็ให้เกิดอาการเหินขึ้นด้านหน้านะครับนะครับแบบที่สองนี้จะต่างจากแบบแรกก็คือผลลัพธ์ก็คือเครื่องจะขึ้นไปแล้วนะครับจะมีลักษณะก็คือเหมือนกับตีลังกาครับตีลังกาแล้วกับตัวพลิกตัวล่อนนะครับซึ่งจะต่างกันวิธีการนี้นะครับไม่ได้ตายตัวนะครับว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนขึ้นอยู่กับความถนัดของท่านเลยนะครับซึ่งผมก็บอกเป็นแนวทางนะครับในการปล่อยนะครับซึ่งเครื่องแต่ละเครื่องผมบอกแล้วว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับเครื่องก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับอันนี้คือแบบเหวี่ยงนะครับเครื่องวนนอกสโคปน่าจะมองไม่เห็นนะครับเครื่องก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็กลับตัวนะครับกลับตัวเลี้ยวนะครับซึ่งตอนผมเหวี่ยงไปทางด้านขวานะครับแต่พอเครื่องขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วเครื่องจะกลับตัววนไปทางด้านซ้ายนะครับนะครับก็ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะครับก็พยายามให้เห็นภาพตามนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนแบบที่2นะครับแบบที่2ก็คือใช้วิธีการปล่อยแล้วให้เชิดหน้าขึ้นนะครับนะครับแบบนี้ปุ๊บเครื่องก็จะพลิกตีลังกานะครับก็อาจจะมีอาการหัวมุดลงเล็กน้อยนะครับแต่เครื่องก็ร่อนต่อได้นะครับไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะครับก็จะได้เวลาดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับวิธีของการโยนด้วยนะครับซึ่งบางท่านก็อาจจะไม่ถนัดอย่างที่ผมอาจจะปล่อยด้วยเทคนิควิธีการอื่นก็ได้นะครับไม่ตายตัวนะครับก็หวังว่านะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่กำลังฝึกสร้างแล้วก็ทดสอบการปล่อยการปลาอยู่นะครับก็ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังมีปัญหาเรื่องของการสร้างนะครับซึ่งการสร้างเครื่องเนี่ยการทำเครื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญยังไงก็คือถ้าเราสร้างเครื่องออกมาดีเนี่ยเครื่องของเราจะปรับแต่งแล้วร่อนได้ง่ายนะครับดังนั้นเราจะไม่เสียเวลาในการปรับแต่งเครื่องแต่พอเราสร้างมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งเครื่องให้ร่อนตามสภาพพื้นที่ที่เราทดสอบได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดเป็นหลักการเบื้องต้นที่ผมใช้ในการพัฒนาเครื่องร่อนอยู่ก็หวังว่าเทคนิคนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ